กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยมันมีความจริงขนาดไหนที่สิ่งที่เราคิดมันจะเกิดแต่มันจะเกิดได้จริงหรือเปล่าสวัสดีนะครับผมอนุชาจันคลายชาญครับนายแพทย์สมสุจิราท่านเป็นทันตแพทย์นะแต่ว่าท่านก็จบทางด้านจิตวิทยาด้วยท่านบอกท่านเคยศึกษาในเรื่องจิตวิทยาของตะวันตกและท่านก็ยังเขียนหนังสือ The Top Secret of Mind อีกเล่มหนึ่งซึ่งท่านได้วิเคราะห์ในเบื้องต้นว่าในหนังสือ The Secret เนี่ยพูดถึงแต่เพียงว่าความคิดอะไรเราจะได้สิ่งนั้นแต่เป็นความคิดแต่เพียงเบื้องต้นไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดว่าให้รู้ในระดับจิตแต่การจะรู้ในระดับจิตเนี่ยหากผู้ที่ได้มีโอกาสที่ศึกษาพระธรรมหรือได้ทำวิปัสสนาปฏิบัติกรรมฐานมาเนี่ยหลวงพ่อครูบาอาจารย์บอกอยู่ตลอดบอกอยู่เรื่อยๆว่าจิตของเรานะถ้ามันมีพลังจิตนะมันสามารถโดนบันดาลอะไรก็ได้ให้กับผู้ที่มีพลังจิตนั้นเมื่อจิตมีความแกล้วกล้าสามารถกำหนดสิ่งที่เราอยากได้ดังใจเลยที่เรามักจะได้ยินว่าอภิญญาไงนะครับแล้วจริงๆตอนที่ได้บวชก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาการปฏิบัติพระกรรมฐานที่บนพื้นฐานเนี่ยเราจะทราบว่ามีอยู่40ประเภทที่เราจะศึกษาการเหาะเหินเดินอากาศได้เนี่ยการที่จะฝึกได้มันมาจากการฝึกพลังจิตการฝึกกสิณเนี่ยแหละนะอันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะวันนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะนำความรู้แบบรวบยอดเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของกฎแห่งแรงดึงดูดคือผมกำลังจะเทียบกับว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยถ้าจะว่าไปมันคือกฎอันเดียวกันแนวคิดแบบเดียวกันแบบพระพุทธศาสนาของเราเลยนะกฎแห่งแรงดึงดูดบอกไว้ว่าเราคิดสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดมี3ข้อที่ผู้ที่จะทำให้บังเกิดผลกับเราได้เนี่ยต้องปฏิบัติ3ข้อนี้ให้ได้ขั้นตอนแรกก็คือต้องขอก่อนอันนี้คือกฎแห่งแรงดึงดูดบอกเอาไว้นะต้องขอลำดับที่2คือต้องเชื่อแล้วยังไงจะสำเร็จจะเกิดผลก็ต้องมีขั้นตอนที่3คือการรับตอนนี้เรามาแจกแจงขอในกฎแห่งแรงดึงดูดขอตัวนี้นะท่านลองคิดดีๆนะทุกท่านที่เข้ามาชมไม่ว่าจะตอนนี้หรือในภายหลังก็ตามแต่นะการขอซึ่งเป็นขั้นตอนแรกตามกฎแห่งแรงดึงดูดจริงๆแล้วมันก็คือการอธิษฐานขอตามแนวคิดของพระพุทธศาสนานั่นแหละนะหากท่านได้ศึกษาธรรมบทอะไรก็ตามแต่เรื่องราวในพระพุทธศาสนามีการอธิษฐานขออยู่หลายๆตอนที่ให้เราได้ศึกษาและการจัดขอเนี่ยหากผู้ที่ขอเนี่ยมีพลังจิตมีบุญมีบารมีที่ได้รอบแล้วเนี่ยเราสามารถได้ดังใจผู้ที่จะขอได้ก็ต้องมีความตั้งใจคือมุ่งเข้าไปและตอนที่เราขอเนี่ยถ้ามาพูดถึงชาวพุทธเรานะตอนอธิษฐานตอนทำบุญเนี่ยจะอธิษฐานขอเคยคิดไหมว่าท่านอธิษฐานว่าทำบุญคราวนี้อยากจะให้มีสุขภาพดีอยากให้ได้ถูกลอตเตอรี่ถามจริงๆท่านขอกับอะไรขอกับพระปะหรือขอกับพระพุทธรูปหรือขอกับหลวงพ่อที่เราได้ฟังข่าวมาว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงดังนั้นเวลาเรามาขอเนี่ยเราก็หวังว่าจะได้อย่างที่เราตั้งใจท่านขออะไรท่านขอกับใครอย่างนี้ดีกว่าท่านที่ท่านอธิษฐานขอนี่ขอกับใคร
ในหนังสือ The Top Secret ท่านบอกไว้ว่าขอเนี่ยจริงๆมันเป็นการย้ำเตือนบอกกับตัวเองแหละว่าเราอยากจะได้อะไรนะแต่ในใจในตอนนั้นเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อในหลวงพ่อองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามแต่มันหมายความว่าเราไปขอกับท่านแล้วเราหวังว่าเราจะได้ตามสิ่งที่เราขอแต่จากหนังสือ The Top Secret ท่านบอกเอาไว้ว่าการขอหมายถึงเป็นการบอกย้ำกับตัวเองเราเนี่ยแหละว่าเราอยากได้แต่พอพูดถึงการขอในตามหลักของกฎแห่งแรงดูดเขาบอกว่าเป็นการขอจากจักรวาลเพราะการขอเหมือนการส่งคลื่นออกไปแล้วสิ่งที่อยู่ในคลื่นเดียวกันกับเราเนี่ยมันจะถูกดูดเข้ามาเพราะฉะนั้นตอนเราขอเนี่ยต้องมีความคิดใช่ไหมแต่คิดเฉยๆเนี่ยมันก็ได้แค่คิดแต่ถ้าคิดมีพลังมากๆจนถึงขนาดว่ามีพลังจิตโอกาสได้เนี่ยมันมากแต่ถ้าขอแบบเลื่อนลอยคิดแบบเลื่อนลอยแบบไม่โฟกัสอันนี้ยากแต่ความคิดมันมีผลแน่ๆมันไม่วันนี้มันก็วันหน้าเพราะสิ่งที่เราคิดวันหนึ่งตามหลักจิตวิทยาเนี่ยวันหนึ่งเราคิด 15,000 ความคิดถึง 50,000 ความคิดมันเยอะเหลือเกินแล้วสิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยมันควรจะต้องมีลำดับไงแล้วลำดับไหนที่เราให้ความสำคัญมากมันก็จะมาแต่วันหนึ่งความคิดเราเยอะมากเพราะฉะนั้นแค่ลำพังความคิดเรื่อยเปื่อยมันมีผลนะแต่มันน้อยนิดแต่ถ้าจะให้ได้จริงเนี่ยต้องฝึกจิตนะลำดับแรกของกฎแห่งแรงดูดก็คือการขอซึ่งก็ไปตรงกับการอธิษฐานขอในตอนที่เราทำบุญทำสมาธิอะไรก็ตามแต่นะคล้ายกันเลยนะเหมือนกันเลยต่อไปลำดับที่2ของกฎแห่งแรงดึงดูดก็คือเชื่อว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยเราได้แน่เนี่ยต้องเชื่อให้มีความเชื่อมั่นว่าขอแล้วจะได้นี่ตามกฎแห่งแรงดึงนะแต่ว่าพอมาเทียบกับหลักของทางพระพุทธศาสนาเราจะได้สิ่งที่เราขอได้เนี่ยเราก็ต้องเชื่อด้วยซึ่งในพระพุทธศาสนามีอยู่คำนึงว่าศรัทธาใช่ไหมศรัทธาคือเชื่อพอเราเชื่อแล้วเราทุ่มเทมุ่งใจนะอย่างฝรั่งบอกว่าโฟกัสพอเชื่อว่าจะได้นะโฟกัสเข้าไปโฟกัสให้ลึกนะทำจิตให้ตรงลึกเข้าไปเลยว่าสิ่งที่เราอธิษฐานขอคราวนี้เราเชื่อว่าจะได้แต่คนที่จะเชื่อว่าจะได้รู้ไหมมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่อยู่ๆแล้วขอแล้วเชื่อแล้วมันจะได้จริงๆเนี่ยพอจะขอแล้วเชื่อได้เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะที่มาประกอบกันจนให้เกิดความเชื่อว่าใช่ที่เรานึกที่เราขอไปเนี่ยเราได้แน่ผมยกตัวอย่างการฝึกซ้อมของนักกีฬาสมมุติว่านักกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นนักกีฬาวิ่งแข่ง100 เมตรอย่างนี้ก็ได้ก็ต้องฝึกฝนวิ่งแข่งนอกจากการทำกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงก็ต้องมีทริคในการออกตัวที่รวดเร็วฝึกบ่อยๆฝึกหลายๆท่ารู้ว่าท่าไหนออกได้เร็วใช่ไหมและตอนวิ่งต้องวางท่าอย่างไรให้มีความเร็วให้ลดแรงเสียดทานให้น้อยที่สุดจะได้วิ่งได้เร็วยิ่งฝึกมากๆการฝึกเนี่ยก็มีการบันทึกสถิติดูว่าเราทำได้ดีขึ้นขนาดไหนยิ่งฝึกมากๆฝึกบ่อยๆภาพของความเชื่อเนี่ยมันก็จะยิ่งชัดยิ่งเกิดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอยู่ๆถ้าเราอยากเป็นนักวิ่งเพียงแต่ว่าขอว่าเราจะได้วิ่งให้ได้เหรียญทองเราได้ที่1
มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะเชื่อมันยากที่จะเชื่อได้แต่ถ้าเราฝึกฝนจนกระทั่งมีความชำนาญว่าออกตัวอย่างเนี้ยเร็วเมื่อปิดต้องเมื่อสัญญาณให้ออกตัวก็ต้องออกอย่างนี้ให้เร็วแล้วต้องสปีดช่วงต้นหรือช่วงปลายแรงเนี่ยใช้ตอนไหนให้มากแล้วเข้าเส้นชัยต้องเข้ายังไงให้เร็วทำบ่อยๆจนภาพมันชัดเนี่ยถึงบอกว่าต้องเชื่อฝึกเมื่อขอก็เชื่อพอเชื่อมั่นทำมากๆมันก็กลายเป็นเชื่อขึ้นมาเนี่ยคือขั้นตอนที่2แล้วมาถึงขั้นตอนที่3มาพูดถึงทางเรื่องกฎแห่งแรงดึงนั่นคือการรับกฎข้อขั้นตอนข้อนี้ยากแต่คือถ้าคนทำจนรู้สึกได้ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราขอมันมาแล้วสิ่งนั้นมันจะมาแต่ไอการที่คิดเฉยๆเชื่อเฉยๆแล้วรับเนี่ยมันจะได้ไหมมันยากนะแต่ก็ต้องทำนะต้องรู้จักฝึกจิตไม่ใช่แต่เพียงคิดอย่างเดียวแล้วมันจะได้นะมันมีมากกว่าคิดมันจริงๆจากที่เราขอเราเชื่อเนี่ยถ้าจะให้เรารู้สึกว่าเราได้รับมันเนี่ยมันคล้ายๆกับความรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจจากที่เราทำมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราได้แล้วอย่างเงี้ยเราถึงจะได้แต่ถ้าไม่เกิดความรู้สึกอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากแต่ในเบื้องต้นถ้าอย่างเงี้ยมันทำยากก็ให้คิดไปคิดสร้างภาพเหมือนหลักทางจิตวิทยาเขาบอกว่าสมองมันไม่รับรู้หรอกว่าความจินตนาการกับความจริงมันมีความต่างกันยังไงสมองมันไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ข้อนี้แล้วเนี่ยก็จินตนาการไปเลยเพราะไอ้เรื่องที่เราจินตนาการนั่นแหละคือความจริงเข้าใจไหมคือสมองมันไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจินตนาการสิ่งที่เราคิดมันเป็นความจริงหรือเปล่าไม่รู้มันรู้แต่ว่าถ้ามันอยู่ในหัวเราแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจิตเรายังไม่แข็งมากพอเราต้องโฟกัสต้องคิดถึงเรื่องที่เราอยากได้เนี่ยให้มันเห็นภาพให้ได้อย่างหนังสือThe Secret เขายังบอกไว้เลยว่าภาพถ้ามันชัดขนาดได้มากขนาดไหนเนี่ยสิ่งที่เราคิดมันจะเกิดได้เร็วได้ชัดขนาดนั้นแหละและพอเปรียบไปทางฝั่งของทางพระพุทธศาสนาซึ่งสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเราเริ่มต้นจากการอธิษฐานขอแล้วเราศรัทธาเชื่อในหลวงพ่อว่าถ้าเราขอเนี่ยจะทำให้เราสอบได้ถ้าเราขอจะทำให้เราแข็งแรงหายจากโรคภัยนะการที่เราอธิษฐานขอและเราเชื่อเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราหวังว่าเราจะได้รับเนี่ยผู้รู้ท่านบอกเอาไว้อย่างนี้นะว่าถ้าเราขอให้เป็นภาพได้เนี่ยสิ่งที่เราขอมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากและถ้ายิ่งทำภาพนั้นให้มีความเคลื่อนไหวได้ยิ่งด้วยมีชีวิตชีวาและใส่ความรู้สึกเข้าไปอีกด้วยยิ่งเกิดได้อันนี้ผมเพียงแต่นำมาบอกว่าสิ่งที่จะต้องทำในสิ่งที่เราตามสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยให้ทำตามขั้นตอนอย่างนี้ตามกฎแห่งแรงดึงดูดซึ่งมันก็คือแบบเดียวกันกับหลักของทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าหลักของพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยเราไม่ได้เพียงแต่บอกให้ชาวพุทธคิดอย่างเดียวในหลักของพระพุทธศาสนาท่านยังบอกเอาไว้ว่าธุระในพุทธศาสนามี2อย่างหนึ่งคือผู้ที่บวชมาก็ต้องศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างหนึ่งผู้ที่บวชเข้ามาก็คือการทำวิปัสสนาธุระ
นะแบ่งเป็น2นะคันธทุระก็คือศึกษาพระธรรมคำสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระนั่นคือพอบวชมาปั๊บเข้าป่าตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเดียวแล้วการปฏิบัติธรรมจนจิตเป็นสมาธิมีพลังจิตมากๆเนี่ยสามารถใช้จิตเนี่ยปรารถนาสิ่งที่อยากได้เนี่ยได้ดังใจเลยถ้าจิตเราถึงขั้นแล้วผมบอกให้อีกนิดนึงสำหรับการมีอิทธิฤทธิ์ของพระที่ท่านได้ฝึกจิตจนมีความแกร่งกล้าท่านเคยยินไหมครับว่าหลวงพ่อบางรูปสามารถเดินบนน้ำได้มันเป็นไปได้ถ้าจิตเรามีความแข็งแกร่งพอผมเคยศึกษาเรื่องการทำสมาธิโดยการเพ่งกสิณเดินบนน้ำได้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยฝึกก่อนฝึกโดยการจะเพ่งลมหายใจก็ได้ที่เรียกว่าอานาปานสติหรือว่าเราจะเพ่งเป็นกสิณน้ำก็ได้เป็นอาโปกสิอาโปกสิณทำจนจิตเข้าถึงคณิกะอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิแล้วเข้าฌานได้ด้วยชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4เมื่อเข้าฌานได้คล่องเนี่ยหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพอฌานได้คล่องกำหนดจิตได้ว่าน้ำตรงนี้ขอให้แข็งเราสามารถที่จะเดินบนน้ำได้เหยียบน้ำได้เลยอันนี้พูดถึงผู้ที่ฝึกจิตจนมีความจิตมีความแกร่งแล้วถึงทำได้แต่เราโดยทั่วไปเนี่ยฝึกจิตก็เพื่อจะทำให้จิตเรามีพลังแล้วก็ไม่ไปฟุ้งซ่านกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์นะเอาจิตมาอยู่กับตัวเองไม่ต้องเอาจิตไปสนใจเรื่องคนอื่นเนี่ยนั่นคือวัตถุประสงค์หลักในการทำสมาธิในการฝึกจิตนะครับคือไม่รู้อ่ะผมกำลังจะบอกว่าตั้งขอก่อนขอแล้วเชื่อว่าเราทำได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อจนเกิดแรงบันดาลใจแล้วมันจะได้อย่างที่เราขอเนี่ยกฎเบื้องต้นของกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยรู้สึกอย่างเนี้ยมีภาพอยู่แล้วเอาตัวเข้าไปใส่ในภาพแล้วรู้สึกยังไงมีคนแวดล้อมอยู่ข้างๆรู้สึกอย่างเนี้ยถ้าตามกฎแห่งแรงดึงดูดเขาจะบอกไว้ว่าแล้วจักรวาลจะสร้างแนวทางให้กับเราจักรวาลจะหานู่นหานี่มาให้เรานี่คือขั้นตอนแนวทางที่อยากจะนำมาแบ่งปันเฉยๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับผู้ที่มีโอกาสมาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมมีคอมเมนต์มาถึงกันด้วยแล้วถ้ามันมีอะไรที่เราพอจะแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยก็บอกกันนะเดี๋ยววันหน้าก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาตอบคอมเมนต์แล้วก็เอาความรู้ดีๆมาบอกให้แต่ผมจะบอกว่าความรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะสามารถใช้ได้กับทุกๆเรื่องทุกๆคนไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเล่าในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาจจะพอสมควรแล้วล่ะตอนนี้เราเราไลฟ์มาแค่20นาทีเองเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่วันนี้คิดถึงก็เลยอยากจะมาเจอกันเท่านั้นเองวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ไลฟ์นี้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้ามีคอมเมนต์ก็เขียนถึงกันได้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือโควิดในช่วงนี้โควิดไม่ต้องคิดถึงมันหรอกจริงๆนะทำตัวให้ดีปิดแมสที่เขาบอกว่า 100% ก็ 100% ออกไปข้างนอกแล้วไม่ต้องออกไปหรอกอยู่ในบ้านก็ได้จัดการจัดสรรให้ได้รอดไปให้ได้ในช่วงนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย